นี่ครับตะเกียงเจ้าพายุครับบัตเตอร์ไฟกระเช้าเล็กเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับไล่ระบบลมเสร็จหมดแล้วทดสอบรั่วเรียบร้อยผ่านแล้วครับฝาถังนี่เปลี่ยนเป็นฝาถังเยอรมันใหม่เลยนะครับคือมือสองนะครับแต่ว่าพ่นไฟนี่เปลี่ยนใหม่เลยเป็นบัตเตอร์ไฟครับนี่ครับจะจุดทดสอบพ่นไฟนะครับนี่ครับพ่นไฟใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับกลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมแล้วครับถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ